เห็นเข็มเดินเรียบๆแบบนี้เนี่ยเรือนี้ไม่ใช่นาฬิกาออโต้นะครับนี่คือ AVI8 Flyboy Airmaster Sector Mecha Quad นะครับซึ่งชื่อก็บอกว่าเป็น Mecha Quad นะครับนี่คือเครื่องควอดที่เข็มเดินเหมือนเครื่อง Mechanical หรือว่าเครื่องออโตเมติกนั่นเองนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่าก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักแบรนด์ AVI8 กันมาแล้วนะครับเพราะว่านี่คือแบรนด์ที่เน้นทำนาฬิกาสไตล์นักบินเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าย่อมเยาวมากๆนะแต่ละเรือนนี่คือแบบหลักพันหลักหมื่นต้นเนี่ยได้สเปคอย่างเทพแล้วนะครับอย่างเรือนนี้เองนะครับบอกก่อนเลยว่าค่าตัวเนี่ยประมาณไม่เกิน 5,000 บาทเท่านั้นนะหลังจากที่ลดราคาแล้วอ่ะเพราะเรือนเนี่ยมันอยู่ในช่วงเซลล์ด้วยถ้าเกิดไม่เซลล์ก็ 6-7 พันน่ะแถวๆเนี้ยนะครับไม่เกิน 8,000-9,000 บาทแค่เห็นราคาเปิดมาก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับแต่แน่นอนนะครับความน่าสนใจหลักๆของเรือนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องระบบของการทำงานนี่แหละตรงที่เขาจะเขียนว่าเป็นเมคาควอดชัดเจนอยู่ด้านบนตรงนี้นะซึ่งเครื่องเมคาควอดเนี่ยมันคือเครื่องนาฬิกาใส่ถ่านปกติทั่วไปที่ทำให้ตัวเข็มเนี่ยมันเดินด้วยความถี่ที่มันละเอียดมากกว่านาฬิกาควอดปกตินะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นนาฬิกาควอดทั่วไปมันจะแบบวินาทีนึงเนี่ยมันจะกระดิกเข็มวินาที1ทีใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการเบิ้ลความถี่ในการกระดิกให้มันมากขึ้นดังนั้นมันก็เลยเดินเนียนดูคล้ายๆกับนาฬิกาออโต้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับนาฬิกาออโต้จริงๆนะต่อให้แบบเป็นเครื่องออโต้ที่แบบราคาถูกๆเลยนะจริงๆออโต้ก็ยังจะเดินเนียนกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยโครงสร้างของเมคานิคอลทั้งหลายที่มันทำงานต่างกันน่ะยังไงออโต้มันก็จะสามารถทำให้เดินถี่ได้ง่ายกว่าอยู่ละแล้วก็สมูทตาดูลื่นตามากกว่าแต่ถ้าเกิดมองแบบเร็วๆมองผ่านๆไม่ได้สังเกตมากไอ้ตัวเนี้ยก็ถือว่าเดินเนียนตาใช้ได้นะครับดูแบบไม่ได้มีความสะดุดมากเหมือนกับนาฬิกาคอร์สทั่วไปแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นคนตาดีนิดนึงอ่ะเวลามันนั่งเพ่งจริงๆนะครับเราจะเห็นเลยว่าจังหวะการเดินนะมันจะมีการกระตุกแบบค่อนข้างจะชัดอย่างเงี้ยเพื่อนลองดูนะจังหวะมันเดินมันจะแบบมีความเด้งชัดเจนเลยนะครับว่าใน1วิมันกระตุกประมาณ3ที4ทีอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นความแตกต่างนิดหน่อยนะถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสมากก็จะพอมองข้ามไปได้ซึ่งรายละเอียดอื่นๆของนาฬิกาเนี่ยก็ถือว่าทำมาน่าสนใจนะครับตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยจะมีเลเยอร์ซับซ้อนกันหลายชั้นมากๆนะแชปเตอร์ลิงด้านนอกนะครับก็จะแยกชั้นออกมาเลยนะครับแล้วก็หน้าปัดด้านในก็จะมีการแบ่งโซนกันครึ่งบนครึ่งล่างซึ่ง texture ของหน้าปัดเนี่ยก็จะต่างกันด้วยนะครึ่งบนเนี่ยจะเป็น texture แบบกลมๆแต่ว่าครึ่งล่างเนี่ยจะเป็นพาดแนวนอนแบบนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเข็มที่เอาไว้บอกเวลาในหลัก24ชั่วโมงนะครับซึ่งหน้าปัดเนี่ยมีรูมาให้เยอะมากๆนะเข้าที่มืดนี่คือเรืองแสงขึ้นมาแบบค่อนข้างอลังการจัดเต็มแบบเกินคาดมากๆส่วนตัวขอบเบเซลเนี่ยก็เป็นขอบที่สามารถหมุนได้จริงนะครับเป็นขอบจับเวลานะแล้วก็หมุนได้ที่ทางเดียวด้วยจริงๆขอบเนี่ยใช้งานเหมือนกับนาฬิกาไดเวอร์ในการดำน้ำนะครับซึ่งหน้าตาของนาฬิกาเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นนาฬิกาแนวนักบินหรือว่าไปทางดำน้ำเท่าไหร่ถือว่าเป็นหน้าตาที่แบบไปทางกลางๆมากๆอ่ะดังนั้นก็ค่อนข้างจะแบบเป็นดีไซน์ที่มันออลราวด์อ่ะนะครับสามารถใส่ใช้งานได้หลากหลายโอกาสมากๆเลยไม่ได้ดูสปอร์ตมากเกินไปหรือว่าจริงจังมากเกินไปส่วนคู่สีอ่ะเป็นสีที่ผมชอบนะคือแบบมันเป็นแบบสีแนวบรอนซ์ที่ดูมีความดรอปโทนลงมาหน่อยไม่ได้สว่างมากก็ดูให้กลิ่นอายความย้อนยุคความวินเทจแล้วก็มีความรู้สึกแบบอินดัสเทรียลเป็นเมคานิคอลเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในยุคก่อนอะไรแบบนี้ประมาณหนึ่งเลยนะครับภาพรวมก็สวยดีนะส่วนตัวกระจกเนี่ยจะให้มาเป็นมิเนอรัลคริสตัลนะอันนี้ยังไม่ได้เป็นซัฟไฟร์นะครับแล้วก็มีความพยายามจะตัดแสงสะท้อนมาประมาณหนึ่งก็คือเวลาแบบมันหมุนเจอบางมุมจะเห็นแบบเป็นเหลือบสีม่วงๆน้ำเงินแบบนี้เข้ามาค่อนข้างจะชัดนะครับแต่ว่าการตัดแสงเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์มากนะเพราะว่าทรงกระจกเขาอะจะโค้งมากซึ่งกระจกทรงโค้งแบบนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเจอยี่ห้อไหนที่สามารถตัดได้เกลี้ยงซะทีเดียวนะครับคือยังไงมันก็จะมีการสะท้อนแน่ๆด้วยรูปทรงที่มันบังคับมาแบบนี้มันตัดยากอยู่แล้วรายละเอียดหน้าปัดก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวเครื่องก็คือด้วยความเป็นเครื่องควอตขึ้นลานไม่ได้นะแล้วก็ดึงมาทีนึงนะครับหมุนตั้งเวลาเลยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับก็ตั้งเวลาได้อย่างเดียวส่วนหน้าปัดด้านล่างเนี่ยมันเดินตามการตั้งเวลาเราอยู่แล้วนะครับใช้งานเสร็จก็ snap กลับเข้าไปแบบนี้ส่วนรายละเอียดตัวเรือนเนี่ย AVI8 ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำ finishing ตัวเรือนมาได้เกินราคามากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้เคยมีของยี่ห้อนี้สักเรือนหนึ่งนะจะรู้ว่าโอ้โหเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยมันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริงๆนะถ้าเกิดเทียบกับ finishing เทียบกับวัสดุที่เราได้มานะคือแบบทำมาดีมากอ่ะอันเนี้ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นนาฬิกาหลักไม่กี่พันเท่านั้นอ่ะส่วนขัดด้านก็อย่างเนียบเลยนะครับส่วนขัดเงาเชื่อมขัดด้านนี่ก็แบบเวลาเอานิ้วลูบก็แบบเนียนนิ้วอ่ะนะครับอันนี้ทำมาโอเคเลยแล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะเป็นแบบปิดทึบมาแบบนี้นะครับมีเลข8ตรงกลางนะแล้วก็มีสเปคการกันน้ำบอกไว้ว่า5 ATM อยู่ตรงนี้นะครับส่วนขนาดเคสไซส์อยู่ที่ประมาณ40มิลความหนาถ้าเกิดว่าจะแค่ตัวเคส 12.2 มิลแต่ถ้าเกิดเราวัดแบบที่มันรวมสายไปด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ปั๊บเนี่ยสายมันจะมาซ้อนด้านหลังอยู่แล้วมันจะกลายเป็นประมาณ 14.9 มิลส่วนลักทูลักถ้าเกิดว่าจะเคสประมาณ 47.6แต่แน่นอนด้วย
ด้วยความที่เป็นสายนาโต้เนี่ยผมขอวัดแบบรวมสายนาโต้ไปด้วยนะเพราะว่ายังไงเวลาขึ้นข้อปั๊บเนี่ยมันจะมีส่วนที่มันยื่นออกมานะครับรวมสายไปด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 55.6 มิลส่วนน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่73 กรัมนะครับโดยที่ตัวสายเนี่ยก็เป็นสายผ้าไนล่อนที่คุณภาพค่อนข้างจะดีมากนะครับคือส่วนที่แบบมันเป็นการตัดรูมานะครับช่องทั้งหลายก็ทำมันเนียบนะไม่ได้มีพวกกาวละลายที่มันเกินอะไรนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะคมเลยแล้วก็ส่วนการเย็บได้เนี่ยอันนี้เป็นตัวสำคัญเลยก็คือค่อนข้างโอเคไม่มีส่วนที่แบบมันจะมาระคายเคืองผิวหนังอะไรเราได้นะครับอันนี้คือเก็บงานได้ดีนะฟินิชชิ่งภาพรวมถือว่าทำมาเนียบดีแล้วก็บัคเกิลเป็นเงินแบบนี้แล้วก็ตัวสายเนี่ยฝั่งเนี้ยจะแข็งนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนแบบมีการเย็บได้มีการใช้โลหะมาแจมเยอะตรงนี้ก็เลยจะไม่ได้โค้งง่ายเท่าไหร่แต่ว่าฝั่งเนี้ยอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะนิ่มเลยนะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้การเย็บได้ก็เป็นการเย็บได้แบบทูโทนผสมกันระหว่างสีแดงกับสีเหลืองด้วยก็เข้ากับนาฬิกาได้ดีข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับผมใส่รูที่2จากด้านในสุดอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยเป็นไซส์ที่กำลังพอดีนะใส่ได้นะครับแต่ว่าด้วยความเป็นสายนาโต้อะมันก็จะมีความแบบยื่นออกมาจากข้อมือเยอะประมาณนึงอยู่แล้วนะครับคือจริงๆสายนาโต้กับข้อมือเล็กอะมันเป็นอะไรที่มันไม่ถูกกันอยู่แล้วต้องบอกเลยว่ายังไงมันก็จะมีความล้นดูโอเวอร์ไซส์นะครับซึ่งจริงๆสายนาโต้มันก็เป็นสายที่ไม่ได้เน้นใส่และฟิตติ้งพอดีอยู่แล้วอะมันเป็นสายที่เน้นเทคนิคอลนะครับคือเน้นใส่เพื่อใช้งานแบบสะดวกสายขาดก็เปลี่ยนสายใหม่ได้โดยง่ายคือวัตถุประสงค์ของสายอ่ะมันออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นอ่ะเป็นสายที่ใส่ใช้งานไปลบไปลุยศึกสงครามเวลามันพังก็เปลี่ยนสายใหม่ได้ง่ายๆไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรดังนั้นถ้าเกิดมันจะใหญ่มันจะโอเวอร์ไซส์มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เน้นสวยงามอะไรอยู่ละมันมีไว้ใช้งานเชิงวัตถุประสงค์ซะมากกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าคนข้อมือใหญ่ก็จะได้เปรียบนิดนึงนะเพราะว่ามันก็จะดูแบบไม่ได้กางแบบมียื่นอะไรมาเยอะมากแต่ก็จะรู้สึกยื่นนิดนึงอยู่ดีนะเพราะยังไงแล้วเนี่ยด้วยความที่มันเป็นการซ้อนสาย2ชั้นน่ะมันก็จะแบบไม่ได้แนบเนื้อเราเหมือนกับพวกสายหนังธรรมดาทั่วไปนะครับดังนั้นอันนี้เป็นจุดแรกที่สำหรับคนที่อยากใส่สายนาโต้เนี่ยอยากให้ดูไว้ก่อนด้วยว่ามันจะประมาณเนี้ยยังไงก็จะแบบมีการยื่นมีการโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นมีส่วนเกินออกมาชัดๆอะไรประมาณเนี้ยแน่นอนนะครับส่วนในการใช้งานทั่วไปปัญหาหนึ่งที่ผมเจอนะหลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องกระจกนี่แหละเพราะว่ามันก็เป็นกระจกแนวแบบไม่ค่อยตัดแสงอ่ะดังนั้นเวลามันหมุนในหลายๆมุมก็จะเห็นแบบฝ้าติดแบบเป็นสีขาวเข้ามาในหน้าปัดนะครับแล้วก็บางมุมอ่ะมีการติดน้ำเงินเข้ามาปนกันไปซึ่งมุมที่มันจะเคลียร์เนี่ยมันต้องหมุนหาดีๆประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาใช้งานในที่ร่มอ่ะเราก็จะเห็นอะไรแบบนี้บ่อยตลอดเวลาเลยเรื่องการสะท้อนเข้ามาของกระจกไม่ได้ดูเคลียร์มากก็จริงๆจะบอกว่าได้ฟีลลิ่งเหมือนกับนาฬิกาในยุคก่อนก็ได้เพราะว่ายุคก่อนเนี่ยมันก็ไม่ตัดแสงกันอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นกระจกที่กลิ่นอายมันคือนาฬิกาจากในอดีตเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปใส่กลางแจ้งออกแดดอันนี้อีกเรื่องนึงนะเวลาออกแดดปั๊บเนี่ยมันจะดูเคลียร์ขึ้นเพราะว่าแสงแดดมันจะมากระทบตรงๆละมันก็จะไม่สะท้อนแสงแบบเบาๆละมันก็จะแบบคอนทราสต์ไปเลยซึ่งก็จะดูดีขึ้นนะซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ติดเรื่องกระจกที่แบบมันมีความฟ้าๆนิดนึงดูมีความตัดแสงแต่แบบก็ตัดได้ไม่เคลียร์ส่วนอื่นๆเนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรละนะครับผมว่าก็เป็นนาฬิกาเรือนนึงที่ถ้าเกิดเอาเรื่องค่าตัวมาคิดนะมันแบบก็ตัดปัญหาทุกอย่างทิ้งได้เลยเพราะว่าผมก็ได้มาประมาณ 4,000 กว่าบาทแล้วก็รวมภาษีนำเข้าเนี่ยก็แค่ 5,000 นิดๆนะครับดังนั้นนาฬิกา 5,000 กว่าบาทได้เครื่องเมคาควอร์ตที่เดินเนียนเหมือนกับนาฬิกาออโต้แต่ว่าก็ดูแลรักษาง่ายเหมือนกับนาฬิกาควอร์ตแล้วก็คุณภาพฟินิชชิ่งตัวเรือนดีๆนะครับวัสดุต่างๆนานาเนี่ยถือว่าขายประมาณสัก 10,000-20,000 ก็ยังได้ยังไงก็น่าจะเรียกว่าเป็นนาฬิกาเรือนนึงที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปมากๆเลยนะครับแต่ว่ารุ่นพวกนี้มันจะขายหมดเรื่อยๆละนะครับมันจะเหลือแค่ไม่กี่สีละตอนที่ผมถ่ายรีวิวนะเหมือนกับว่าสีนี้จะหมดแล้วด้วยนะเหลือแค่สีดำล้วนละก็รีบไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ